จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ไปได้4-3นะครับผมก็ยัดเยียดความปราชัยนัดแรกให้แมนซิตี้นะครับในฤดูกาลนี้ไปได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเกมเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมเริ่มที่ครึ่งแรกครับผ่านไปแค่9นาทีครับลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับจากจังหวะที่ออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับตัดบอลได้จากกลางสนามนะครับผมแล้วก็ลากขึ้นไปยิงนะครับโอ้โหบอลนี้พุ่งเลี่ยนครับผ่านมือเอ็ดเดอร์สันครับโอ้โหเสียบเสาไปอย่างสวยงามเลยนะครับผมลิเวอร์พูลนำไปก่อนครับ1-0นะครับก็หลังจากที่ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำนะก็เป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลที่ครองบอลได้มากกว่านะแล้วก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้หลายครั้งมากกว่านะครับผมในครึ่งแรกนี้แต่ว่านาทีที่40นะครับผมก่อนจะหมดครึ่งแรกนะครับเป็นจังหวะที่ไคลวอลเกอร์นะครับเปลี่ยนบอลจากด้านขวาของสนามครับมาที่ฝั่งซ้ายของสนามให้ลีโรซาเน่ครับจับบอลก่อนที่จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับวิ่งควบบอลเข้าไปครับจี้เข้าหากรอบเขตโทษทางด้านซ้ายครับล็อกหลบกองหลังของลิเวอร์พูลครับแล้วก็อัดด้วยซ้ายครับบอลพุ่งเข้าเสาแรกครับผ่านมือคาริอุสเข้าไปครับแมนซิตี้ตีเสมอครับ 1-1 ครับโอ้โหลูกนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัวของลีโรซาเน่ล้วนๆเลยนะครับผมแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้นะครับออกที่ครึ่งหลังครับนาทีที่59ครับลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำ2-1ครับจากจังหวะที่เควินเดบรอยน์ครับเสียบอลแล้วก็โดนออกเลกแชมเบอร์เลนครับตัดบอลครับควบบอลขึ้นมาแล้วก็จ่ายบอลให้ทางเฟอร์มิโน่ครับเปลี่ยนทางจอห์นสโตนครับแล้วก็ชิปบอลครับข้ามหัวเอเดอร์สันครับแล้วก็บอลค่อยๆกิ้งเข้าประตูไปนะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำครับ2-1นะครับผมหลังจากที่ได้ประตูขึ้นนำนะครับโมเมนตัมก็วิ่งมาที่ฝั่งลิเวอร์พูลทันทีครับแล้วก็เป็นนาทีที่61ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ3-1ครับจากจังหวะที่โอตาเมนดี้นะครับจ่ายบอลพลาดแล้วก็ถูกโมเมดซาร่านะครับตัดบอลแล้วก็ควบบอลขึ้นมานะครับผมก่อนจ่ายบอลให้ซาดิโอมาเน่นะครับอยู่ที่กรอบเขตโทษครับปั่นสุดสวยนะครับโอ้โหยิงพุ่งเข้าเสียบกรอบสามเหลี่ยมของแมนซิตี้ไปเลยครับหมดสิทธิ์ที่เอเดอร์สันจะเซฟได้ครับแล้วก็เป็นลิเวอร์พูลครับขึ้นนำไปครับ3-1นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมนาทีที่68ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำ4-1ครับจากจังหวะที่ลิเวอร์พูลครับได้จังหวะสวนกลับมาครับแล้วก็บอลหลุดไปถึงโกลแมนซิตี้ครับทางเอเดอร์สันครับเปิดบอลขึ้นมาครับเปิดบอลไม่ดีนะครับไปติดโมเมดซาร่านะครับผมแล้วเอเดอร์สันเนี่ยยังอยู่ไกลจากกรอบเขตโทษครับแล้วก็เป็นโมเมดซาร่าครับยิงสวนกลับเข้าไปครับจากระยะประมาณ40หลานะครับผมสวยงามมากครับลูกนี้ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำ4-1นะครับผมเกมดูเหมือนจะขาดไปแล้วนะครับแต่ก็เป็นทางแมนซิตี้นะครับมาได้ประตูไล่4-2นะครับในนาทีที่84ครับจากจังหวะที่กูนากุเอโร่ครับได้บอลในกรอบเขตโทษทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ยิงติดกองหลังนะครับของลิเวอร์พูลบอลฉลับมาทางเบอร์นาร์โดซินวานะครับแปะเข้าไปครับแมนซิตี้ตามมาครับ4-2นะครับผมและในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับนาทีที่1ครับแมนซิตี้มาได้ประตูไล่มาครับ4-3ครับจากจังหวะที่กูนากุเอโร่ครับเปิดบอลจากกรอบเขตโทษทางด้านซ้ายเข้ามาที่กุนโดกันครับจิ้มบอลเข้าไปนะครับโอ้โหแมนซิตี้ไล่มาครับ4-3ครับแต่ว่าแมนซิตี้ก็ทำได้ดีที่สุดเท่านี้นะครับผมจบเกมครับลิเวอร์พูลก็เอาชนะไปได้ครับ4-3ครับยัดเยียดความพ่ายแพ้นัดแรกในฤดูกาลนี้ให้แมนซิตี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาพูดกันที่ภาพรวมหลังเกมกันดีกว่าครับก็นัดนี้ต้องบอกว่าเจอร์เก้นคล็อปวางแผนมาดีมากนะครับผมโดยที่ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีนักเตะคนใดที่เด่นเป็นพิเศษเลยครับผมให้เด่นทั้งทีมเลยเพราะว่านัดนี้ไม่ว่าจะเป็นการเพรสซิ่งบอลเข้าหานักเตะแมนซิตี้ได้ไวทำให้แมนซิตี้เนี่ยเสียบอลง่ายครับการแท็กเกิลที่โอ้โหต้องบอกว่าแมนซิตี้ได้บอลทีไรนี่ลิเวอร์พูลนี่แท็กเกิลนี่ได้บอลกลับมาตลอดเลยนะครับการเข้าบอลครับที่เร็วมากๆเลยครับคือพอแมนซิตี้ได้บอลปุ๊บลิเวอร์พูลวิ่งเข้าปั๊บเลยโอ้โหแมนซิตี้ไปไม่เป็นนะครับนัดนี้และยิงเกมลุกลิเวอร์พูลนะโอ้โหจ่ายบอลแม่นมากๆครับการโต้กลับที่ทำได้เร็วการทำเกมลุกที่ไวมากๆครับไม่มีการครองบอลที่นานครับโอ้โหเกมจะไปข้างหน้าอย่างเดียวครับโดยเฉพาะ3กองหน้าครับโรเบโต เฟอร์มิโน่ครับซาดิโอ มาเน่ครับโมเมดซาร่าครับโอ้โหนัดนี้ยิงได้กันทุกคนเลยนะครับต้องบอกว่าสุดยอดครับลิเวอร์พูลนัดนี้ยกนิ้วให้เลยนะครับผมหวังว่านัดนี้คงจะทำให้แฟนลิเวอร์พูลครับหลับฝันดีนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมนัดหน้าครับเจอกันครับ